ค่ะสำหรับอุปกรณ์ในวิดีโอนี้นะคะ KJ จะใช้เป็นเชือกฟอกธรรมดานะคะขนาดเส้นจะอยู่ที่ 2.5 มิลนะคะจะใช้อยู่ที่ทั้งหมด 500 กรัมนะคะ500 กรัมตรงนี้ยังมีเหลือนิดหน่อยแล้วก็เพื่อนๆสามารถใช้ไหมได้ทุกชนิดเลยนะคะไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นเชือกฟอกนะคะสามารถใช้ได้ทุกชนิดตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะคะเพราะว่าในวิดีโอเนี่ยจะมีสอนการถักไซส์ของเพื่อนๆที่เพื่อนๆต้องการ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเข็มนะคะก็จะใช้ขนาด 5/0 หรือว่า 3 มิลเราก็จะมีเป็นกรรไกรแล้วก็ Stitch Marker ในวิดีโอนี้นะคะเราจะใช้ Stitch Marker เยอะหน่อยแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนะคะก็จะมีเป็นห่วงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะจะใช้อยู่ที่ทั้งหมด4ห่วงนะคะส่วนขนาดรายละเอียดจะขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอแล้วก็จะมีเป็นกระดุมแป๊กแบบนี้นะคะเราจะใช้ทั้งหมด2คู่นะคะแบบนี้มันจะมาเป็น1คู่นะคะเราจะใช้ทั้งหมด2คู่แล้วก็จะมีเป็นแม่เหล็กตัวนี้นะคะจะเอาไว้ใช้สำหรับตัวกระเป๋าหน้านะคะถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นกระดุมแม่เหล็กได้นะคะแต่แม่เหล็กตัวนี้ก็คือเราจะเอาไว้เย็บกับกระเป๋านะคะนี่เราจะใช้1คู่แบบนี้เลยแล้วก็จะมีเป็นป้ายแฮนด์เมดนะคะถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรเลยนะคะแบบนี้แล้วก็จะมีเป็นเอ็นใสแบบนี้นะคะตัวเอ็นใสตัวนี้จะไม่ยืดนะคะเราจะเอาไว้เย็บซิปแล้วก็จะมีเป็นเข็มเก็บปลายไหมแล้วก็จะมีเป็นเข็มธรรมดานะคะเพื่อที่จะเอาไว้เย็บตัวเอ็นใสแล้วก็จะมีเป็นที่เก็บปลายซิปแบบนี้นะคะกับไขควงหัวเล็กแบบนี้นะคะเพราะว่าเราจะเอาไว้ขันตัวน็อตตัวนี้ค่ะกับตัวเก็บปลายซิปแล้วก็ที่สำคัญนะคะก็คือ KJ จะใช้ตัวซิปแบบนี้นะคะก็คือ KJ ซื้อมาเป็นเมตรนะคะมันก็จะมีความยาวแบบนี้แล้วเราก็จะมาตัดเอานะคะแล้วก็จะมีเป็นหัวซิปแบบนี้นะคะถ้าใครจะใช้ซิปแบบสำเร็จรูปก็ได้เหมือนกันเลยนะคะขนาดที่ KJ ใช้จะอยู่ที่ประมาณ16 นิ้วนะคะก็ถ้าใครที่ใช้เป็นซิปสำเร็จรูปก็สามารถหาซื้อได้ประมาณ16 นิ้วนะคะนี่ประมาณนี้แล้วก็ตัวหัวซิปตัวนี้นะคะนี่เราก็จะใช้คู่กันกับตัวซิปตัวนี้นะคะส่วนรายละเอียดทั้งหมด KJ จะขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอนะคะแล้วก็ถ้ามีอุปกรณ์ตัวไหนที่ KJ มีลิงก์นะคะก็ลิงก์จะขึ้นไว้ให้ตรงด้านล่างของหน้าจอนะคะเพื่อนๆก็สามารถไปกดตามซื้อกันได้นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นทั้งหมดของอุปกรณ์ที่ใช้ถักกระเป๋าในวันนี้นะคะก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกันเลยนะคะ ค่ะเราก็จะมาเริ่มถักในส่วนของฐานกันก่อนเลยนะคะอันนี้ก็ KJ ได้ถักเสร็จไปแล้วในส่วนหนึ่งนะคะรายละเอียดทั้งหมดจะขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอนะคะก็วิธีการหาขนาดของเพื่อนๆเองนะคะก็คือเริ่มต้นน่ะเพื่อนๆก็จะต้องถักโซ่ให้ได้ความกว้างของตัวกระเป๋าที่เพื่อนๆต้องการนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นความกว้างของฐานของกระเป๋าที่ KJ ต้องการนะคะ KJ จะเริ่มถักอยู่ที่ทั้งหมด17โซ่นะคะแล้วก็ในแถวที่1ถึงแถวอื่นๆนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปทั้งหมด17x นะคะก็อย่างที่บอกนะคะรายละเอียดจะขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอนะคะอันนี้เนี่ย KJ ถักอยู่ที่ทั้งหมด52แถวนะคะในส่วนของจำนวนแถวเนี่ยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆด้วยนะคะว่าอยากได้ความยาวของฐานเนี่ยประมาณไหนก็สามารถเพิ่มจำนวนแถวขึ้นไปหรือว่าลดจำนวนแถวลงได้ตามความยาวที่ต้องการเลยนะคะของ KJ เนี่ยจะถักอยู่ที่ทั้งหมด52แถวนะคะก็เราจะถักในส่วนตรงนี้นะคะให้เสร็จนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูในขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะหลังจากที่เราถักจนได้ขนาดฐานที่เราต้องการแล้วนะคะต่อไปเราก็จะมาถัก X วนรอบชิ้นงานนะคะก็เริ่มต้นนะคะเราก็จะดึงไหมขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ถักโซ่1แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก 1x นะคะลงไปในหลักสุดท้ายตรงนี้แบบนี้นะคะหลังจากนั้นใช้ Stitch Marker นะคะ Mark
x แรกไว้นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึงมุมโค้งอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะค่ะนี้นะคะเราก็ถัก x นะคะมาจนถึงมุมโค้งอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะในแต่ละมุมโค้งอะค่ะเราจะถัก 2x ลงไปในหลักเดียวกันนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่เนี่ย KJ แนะนำให้ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์ก2หลักนี้ไว้นะคะแบบนี้ถามว่าทำไมต้องมาร์ก2หลักตรงนี้นะคะเพราะว่าเวลาที่เราจะเชื่อมต่อตัวชิ้นงานเข้าด้วยกันประกอบชิ้นงานเข้าด้วยกันเนี่ยมันจะง่ายนะคะเวลาที่เราจะมาเชื่อมต่อเข้าด้วยกันเนี่ยว่าหลักไหนเป็นหลักไหนนะคะก็เราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะมาจนถึงมุมโค้งอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้เราก็จะถัก 2x ลงไปแล้วก็เพื่อนๆมือใหม่อย่าลืมใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กทุกมุมเลยนะคะก็เราจะถักแบบนี้นะคะมาจนถึงนี่เลยจุดที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะคะแต่สิ่งสำคัญก็คือในแต่ละมุมอะค่ะเราจะถัก 2x ลงไปนะคะแล้วก็อย่าลืมใช้ Stitch Marker มาร์กในแต่ละมุมด้วยนะคะก็เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะตอนที่เราถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะค่ะนี้เราก็ถักมาจนถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะเพื่อนๆจะสังเกตว่านี่นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นหลักสุดท้ายอันนี้จะเป็นหลักก่อนสุดท้ายให้เราจบเพียงแค่ตรงหลักก่อนสุดท้ายนะคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะตัดไหมได้เลยจากนั้นนะคะเราจะเก็บปลายไหมนะคะแต่เราจะเก็บปลายไหมโดยเราจะทำอีกหลักหนึ่งตรงนี้นะคะเพราะว่าเพื่อนๆจะสังเกตว่าในแต่ละมุมอะค่ะเราจะมี Stitch Marker เป็นคู่แบบนี้ใช่ไหมคะแต่มุมนี้เราจะมี Stitch Marker แค่1อันก็เราจะเก็บปลายไหมนะคะให้เพื่อนๆดูตามในวิดีโอได้เลยค่ะ นี่นะคะถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยตรงนี้มันก็จะมาเป็นอีก1หลักใช่ไหมคะก็เราจะใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กตรงนี้ไว้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นหลักสุดท้ายนะคะหลังจากนั้นก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยเลยนะคะนี่นะคะในส่วนของฐานเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่ในแต่ละมุมนะคะเราก็จะมี Stitch Marker เป็นคู่แบบนี้เลยนะคะอันนี้สำหรับมือใหม่นะคะถ้าใครที่ถักเก่งๆแล้วนะคะก็เหมือนปกติถ้า KJ ถักโดยที่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะคะ KJ ก็จะไม่ใช้ Stitch Marker แบบนี้นะคะแต่เนี้ย KJ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ก็ขนาดความยาวของฐานนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ30เซนติเมตรนะคะส่วนความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ11เซนติเมตรนะคะนี่อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการถักฐานของกระเป๋านะคะก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักตัวแผ่นด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของกระเป๋ากันนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปถักนะคะเราก็จะมาหาในการเริ่มต้นกันก่อนนะคะก็คือเราจะมาหาจำนวนหลักในการเริ่มต้นนะคะก็คือให้เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าเราจะมี Stitch Marker ทั้ง2ฝั่งแบบนี้จะมีฝั่งด้านในแล้วก็ด้านนอกนะคะฝั่งตรงนี้เราจะเรียกว่าด้านนอกฝั่งตรงนี้เราจะเรียกว่าด้านในนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะนับจาก Stitch Marker ฝั่งด้านในฝั่งนี้นะคะมาจนถึง Stitch Marker ตรงนี้นะคะนี่ตรงจุดนี้นะคะได้กี่หลักเราก็จะเอาไปถักโซ่ในการเริ่มต้นแผ่นด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของกระเป๋านะคะในส่วนตรงนี้นะคะของ KJ ก็จะอยู่ที่ทั้งหมด53หลักนะคะก็เดี๋ยว KJ จะไปเริ่มต้นโซ่ด้วยการถักโซ่53โซ่นะคะก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะค่ะเริ่มต้นนะคะเราก็จะพันสลิปน็อตจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆถักโซ่ขึ้นไปตามจำนวนที่เพื่อนๆนับได้ในแผ่นของฐานนะคะของ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด53โซ่นะคะ
ค่ะหลังจากที่เราถักโซ่นะคะครบตามจำนวนแล้วนะคะต่อไปเราก็จะมาเริ่มในแถวที่1กันเลยนะคะเริ่มต้นนะคะเราก็จะถักโซ่1จากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในหลักที่2โซ่ที่2นับจากเข็มนะคะสำหรับมือใหม่ก็ใช้ Stitch Marker มาร์กไว้ทุกครั้งเลยนะคะจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักนะคะไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยค่ะค่ะนี้ในแถวที่1เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่2นะคะเราจะถักเพิ่มจำนวนหลักนะคะเพราะว่าเราอยากให้ตรงส่วนมุมโค้งตรงนี้ค่ะมีความโค้งมนนะคะ KJ ก็เลยจะเป็นแถวที่2ก็เลยจะเพิ่มจำนวนหลักนะคะก็เริ่มต้นนะคะเราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานจากนั้นนะคะเราจะถัก x นะคะลงไปในหลักแรกนะคะจำนวน2ครั้งนะคะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยค่ะค่ะในแถวที่2นะคะพอเราถักมาจนถึงในหลักสุดท้ายนะคะเราจะถัก x นะคะลงไปทั้งหมด2ครั้งในหลักสุดท้ายค่ะนี่นะคะในแถวที่2นี่นะคะตรงหัวแถวแล้วก็ท้ายแถวเนี่ยเราก็จะเพิ่มจำนวนหลักนะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่3ถึงแถวที่10เราจะถัก x ธรรมดาโดยที่เราจะไม่เพิ่มจำนวนหลักนะคะวิธีการถักก็เราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักไปจนสุดแถวเลยนะคะก็เราจะทำแบบนี้นะคะในแถวที่3แล้วก็แถวที่3ถึงแถวที่10นะคะก็เดี๋ยวเราจะถักให้ครบไปจนถึงแถวที่10เลยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะหลังจากที่เราถักครบ10แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตว่าตรงมุมของชิ้นงานนะคะจะมีความโค้งมนนิดนึงแบบนี้นะคะต่อไปในแถวที่11นะคะเราจะถักลดจำนวนหลักนะคะเพราะว่า KJ อยากให้ตัวชิ้นงานเนี่ยค่ะมันแคบขึ้นไปแบบนี้นะคะก็เริ่มต้นนะคะเราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานจากนั้นนะคะเราก็จะถักลดจำนวนหลักนะคะโดยเราจะแทงเข็มลงไปในหลักแรกเกี่ยวไหมขึ้นมาแทงเข็มลงไปในหลักที่2เกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่านห่วงทั้งหมดอันนี้จะเป็นหลักแรกของแถวที่11นะคะจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึง2หลักสุดท้ายเลยค่ะค่ะพอเราถักมาจนถึง2หลักสุดท้ายนะคะเราก็จะถักลดจำนวนหลักนะคะโดยเราจะแทงเข็มลงไปในหลักตรงนี้นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาแทงเข็มลงไปในหลักสุดท้ายเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่านห่วงทั้งหมดอันนี้ก็จะเป็นหลักสุดท้ายของแถวที่11นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่12 13แล้วก็14เราจะถักธรรมดานะคะโดยเราจะถัก x ลงไปในทุกๆหลักโดยที่เราจะไม่ลดจำนวนหลักนะคะก็รายละเอียดทั้งหมดนะคะว่าแต่ละแถวอะ KJ ถักอะไรยังไงบ้างนะคะก็เพื่อนๆนะคะสามารถดูได้ตรงหน้าจอเลยนะคะ KJ จะขึ้นรายละเอียดไว้ให้ทั้งหมดเลยนะคะก็เดี๋ยว KJ จะถักให้เสร็จนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราถักครบทั้งหมด30แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะก็ก่อนอื่นนะคะก็คือเราจะถักแบบนี้นะคะทั้งหมด3ชิ้นนะคะในแผ่นแรกอันนี้จะเป็นแผ่นแรกนะคะก็คือจะเป็นแผ่นในส่วนด้านหน้ากระเป๋านะคะเดี๋ยวเคจะขึ้นภาพให้ดูนะคะในแผ่นที่1เนี่ยเราจะถักทั้งหมด26แถวนะคะนี่ก็ประมาณนี้เลยนะคะหลังจากที่ถักครบ26แถวแล้วเนี่ยเราก็จะถักโซ่1แล้วก็ตัดไหมออกนะคะจากนั้นเราก็จะมาถักในแผ่นที่2ตรงนี้ในแผ่นที่2ตรงนี้เราจะถักทั้งหมด30แถวนะคะนี่หลังจากที่เราถักครบ30แถวแล้วเนี่ยเราจะเอาแผ่นที่1กับแผ่นที่2เนี่ยมาประกบกันแบบนี้นะคะเพื่อที่จะเราจะถัก x นะคะ
วนรอบชิ้นงานนะคะเพราะว่าแผ่นตัวเนี้ยก็คือมันจะเป็นกระเป๋าในส่วนด้านหน้ากระเป๋าตรงนี้นะคะเราก็เลยจะเอามาประกบกันแล้วก็ถัก x วนรอบนะคะหลังจากที่เราถักแผ่นที่2เสร็จแล้วแบบนี้แล้วนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะใช้ Stitch Marker ในแผ่นที่2อะค่ะมาร์กแถวที่26ไว้นะคะก็คือตรงนี้ก็จะเป็นแถวที่26แบบนี้ก็ให้เพื่อนๆมาร์กทั้ง2ฝั่งเลยนะคะแบบนี้เลยนะคะจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะใช้ Stitch Marker มาร์กหลักแรกไว้นะคะในแถวที่30นะคะเราก็จะถักอีก1 x นะคะลงไปในหลักสุดท้ายในแถวที่30แบบนี้นะคะแล้วใช้ Stitch Marker นะคะมาร์ก2หลักนี้ไว้นะคะตรงนี้จะเป็นมุมโค้งของชิ้นงานนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะพอเราถักมาถึงนี่นะคะแถวที่26ตรงนี้นะคะที่มี Stitch Marker อยู่นะคะเราก็จะเอาแผ่นที่1มาวางแบบนี้นะคะเพราะว่าเราจะถักควบทั้ง2แผ่นเข้าด้วยกันนะคะก็วิธีการนะคะให้เพื่อนๆนะคะแทงเข็มลงไปในหลักสุดท้ายของแผ่นแรกตรงนี้นะคะแล้วก็แทงเข็มทะลุลงไปแผ่นด้านล่างด้วยแบบนี้เราก็ถัก x แบบนี้เลยค่ะหลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะโดยเราจะเอา2แผ่นถักควบคู่กันไปแบบนี้นะคะแบบนี้เลยค่ะเราก็จะถักนะคะมาจนถึงตรงมุมตรงนี้นะคะพอเราถักมาถึงตรงมุมตรงนี้เราจะถัก 2x นะคะลงไปในหลักสุดท้ายตรงมุมตรงนี้แล้วก็ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์ก2หลักไว้นะคะจากนั้นเราก็จะถัก x ลงไปในทุกๆหลักมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ในฝั่งนี้นะคะเราก็จะถัก 2x ลงไปเหมือนกันนะคะในหลักเดียวกันแล้วก็ใช้ Stitch Marker มาร์กทั้ง2หลักไว้นะคะแล้วเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะมาจนถึงนี่เลยจุดที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะหลังจากที่เราถักเอกวนรอบชิ้นงานแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆจะสังเกตว่าในแต่ละมุมเนี่ยค่ะจะมี Stitch Marker สองสองหลักใช่ไหมคะแบบนี้ก็คือ KJ ทำไว้นะคะโชว์สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะคะเพราะว่าเวลาเราเชื่อมต่อชิ้นงานมันจะได้เชื่อมต่อง่ายๆนะคะก็ถ้าใครที่ถักเก่งแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องทำเหมือนของ KJ นะคะแต่เนี้ย KJ จะโชว์ให้สำหรับมือใหม่นะคะก็หลังจากนั้นนะคะก็พอเราถักมาจนถึงตรงนี้นะคะเราจะไม่ถัก x ลงไปในหลักตรงนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆตัดไหมออกได้เลยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะเก็บปลายไหมนะคะแต่วิธีการเก็บปลายไหมก็เหมือนเดิมเลยเราจะเก็บปลายไหมโดยเราจะทำให้มีอีก1หลักตรงนี้นะคะเพราะว่าตรงมุมโค้งในแต่ละมุมจะต้องมี2 Stitch Marker นะคะก็อันนี้เราได้1หลักแล้วนะคะเราก็จะทำอีก1หลักวิธีการเก็บปลายไหมนะคะก็เราจะแทงเข็มลงไปในหลักแรกตรงนี้นะคะก็ดูตามในวิดีโอได้เลยค่ะนี่นะคะอันนี้ก็จะมาแทนเป็นอีก1หลักนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักตรงนี้ไว้นะคะที่เราได้เก็บปลายไหมอะค่ะนี่นะคะตรงมุมตรงนี้ก็จะมี2หลักนะคะก็ในแต่ละมุมก็จะมี2หลักนะคะนี่ประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะทำอีกแผ่นหนึ่งนะคะก็คือเป็นแผ่นที่3อันนี้ก็คือแผ่นที่1จะเป็นแผ่นด้านหน้าของตัวกระเป๋านะคะแผ่นที่2ก็คือจะเป็น
ผ่นด้านในส่วนตรงนี้นะคะแล้วก็แผ่นที่3เนี่ยเราจะถักเหมือนแผ่นที่2เลยนะคะหลังจากที่เราถักได้เหมือนแผ่นที่2แล้วเนี่ยเราก็จะถัก x วนรอบชิ้นงานเหมือนกันเลยนะคะกับแผ่นที่2เพียงแค่ว่าเราจะไม่มีแผ่นที่1ประกอบอยู่นะคะเพราะว่าตรงนี้จะเป็นด้านหลังในแผ่นที่3เนี่ยจะเป็นด้านหลังของกระเป๋านะคะส่วนแผ่นที่1กับแผ่นที่2เนี่ยจะเป็นด้านหน้าของกระเป๋านะคะก็ในส่วนของตัวกระเป๋าเนี่ยเราจะถักทั้งหมด3แผ่นนะคะแผ่นที่1แผ่นที่2 1กับ2เนี่ยเราจะประกอบเข้าด้วยกันนะคะส่วนแผ่นที่3เนี่ยเราจะถักเหมือนแผ่นที่2เลยนะคะหลังจากที่ได้แผ่นเหมือนแผ่นที่2แล้วก็คือ30แถวเนี่ยเราก็จะถัก x วนรอบมาจนถึงฝั่งนี้วิธีการเก็บปลายไหมทุกอย่างทำเหมือนกันเลยนะคะนี่แล้วก็ส่วนขนาดของแผ่นของกระเป๋านะคะความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณ33เซนติเมตรนะคะถ้าด้านบนฝั่งนี้นะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ30เซนติเมตรนะคะส่วนความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณ16เซนติเมตรครึ่งนะคะประมาณนี้แต่ถ้าเป็นส่วนของกระเป๋าด้านหน้าเนี่ยความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณ14เซนติเมตรครึ่งนะคะประมาณนี้เลยก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักแผ่นด้านข้างของกระเป๋ากันนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปถักแผ่นด้านข้างนะคะเราก็จะต้องมาดูก่อนนะคะว่าอันนี้ก็คือแผ่นของฐานของกระเป๋าเนี่ยเราเริ่มต้นเท่าไหร่นะคะก็ในแผ่นฐานของกระเป๋าของ KJ เนี่ย KJ เริ่มต้นโซ่ที่17โซ่นะคะตัวด้านข้างของกระเป๋าเนี่ยเราก็จะเริ่มต้นที่17โซ่เหมือนกันเพราะว่าเวลาเราเอามาประกบกันแบบนี้นะคะมันจะได้เท่ากันนะคะหลังจากนั้นขนาดความสูงนะคะก็คือจำนวนแถวความสูงของตัวกระเป๋าด้านข้างเนี่ยเราก็จะยึดจากแผ่นด้านหน้าแผ่นตัวกระเป๋าตรงนี้นะคะเราถักทั้งหมดกี่แถวในส่วนของแผ่นด้านข้างของกระเป๋าเราก็จะถักจำนวนให้เท่ากันนะคะก็ประมาณนี้เลยนะคะก็อันนี้ก็คือ KJ ได้ถักไว้แล้วนะคะก็คือรายละเอียดเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ทั้งหมดเลยนะคะก็เริ่มต้น KJ จะถักทั้งหมด17โซ่นะคะจำนวนความสูงของแถวเนี่ย KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด30แถวนะคะก็หลังจากที่เราถักครบ30แถวแล้วนะคะก็เราก็จะถัก x วนรอบชิ้นงานเลยนะคะสำหรับมือใหม่ก็ให้มาร์กหลักแรกไว้นะคะอันนี้จะเป็นแถวที่30นะคะหลังจากที่เราถักครบ30แถวแล้วนะคะเราจะถักอีก 1x นะคะลงไปในหลักสุดท้ายแบบนี้หลังจากนั้นใช้ Stitch Marker มาร์ก2หลักนี้ไว้นะคะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะแบบนี้นะคะพอเราถักมาจนถึงมุมโค้งตรงนี้นะคะเราจะถัก 2x นะคะลงไปนะคะแล้วก็ใช้ Stitch Marker มาร์กทั้ง2หลักไว้เลยนะคะแล้วเราก็จะถัก x ลงไปในทุกๆหลักมาจนถึงฝั่งนี้แล้วเราก็จะถัก 2x เหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็ใช้ Stitch Marker มาร์กทั้ง2หลักไว้เราก็ถักขึ้นไปนะคะมาจนถึงฝั่งนี้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะหลังจากที่เราถัก x วนรอบนะคะมาจนถึงฝั่งนี้นะคะเราจะถัก x ลงไปแค่ตรงหลักตรงนี้นะคะในหลักตรงนี้เราจะไม่ถักนะคะจากนั้นเราก็ตัดไหมได้เลยค่ะแล้วเราก็จะใช้วิธีการเก็บปลายไหมเหมือนกันเลยนะคะกับในแผ่นตัวกระเป๋านะคะจากนั้นนะคะเราก็จะใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักตรงนี้ไว้นะคะนี่มุมตรงนี้ก็จะมี Stitch Marker อยู่2อันนะคะแบบนี้เลยเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ
ขนาดความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณ10 เซนติเมตรครึ่งนะคะส่วนความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณ17 เซนติเมตรครึ่งนะคะเราจะถักทั้งหมด2 ชิ้นแบบนี้เลยนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักในส่วนของตัวแผ่นที่เราจะเอาไว้เย็บติดกับตัวซิปนะคะก็วิธีการเริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆถักโซ่ขึ้นไปสักประมาณหนึ่งนะคะแล้วก็ลองเอามาทาบกับตัวแผ่นของกระเป๋าดูนะคะให้ได้สักประมาณนี้นะคะประมาณนี้นะคะของ KJ เนี่ยจะถักอยู่ที่ทั้งหมด45โซ่นะคะก็จะถักอยู่ที่ทั้งหมด4แถวนะคะในส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยวรายละเอียดจะขึ้นไว้ให้ด้านบนหน้าจอเหมือนเดิมเลยนะคะก็ให้เพื่อนๆถักให้ครบทั้งหมด4แถวแบบนี้นะคะหลังจากที่เพื่อนๆถักครบ4แถวแล้วนะคะเราก็จะมาถัก x นะคะวนรอบมาจนถึงฝั่งนี้เลยนะคะวิธีการถักก็คือเราจะถักอีก1 x นะคะลงไปในหลักสุดท้ายแบบนี้แล้วก็ใช้ stitch marker นะคะมาร์กหลักนี้ไว้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปอีก2 x แบบนี้นะคะจากนั้นในหลักตรงนี้นะคะตรงมุมโค้งตรงนี้เราจะถัก2 x ค่ะแล้วเราก็จะใช้ stitch marker นะคะมาร์ก x แรกตรงนี้ไว้นะคะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก x ลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะค่ะพอเราถักมาจนถึงมุมฝั่งตรงนี้นะคะเราก็จะถัก2 x นะคะลงไปในหลักเดียวกันแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะใช้ stitch marker นะคะมาร์กหลักตรงนี้นะคะจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะ1แล้วก็2แบบนี้นะคะแล้วก็ตัดไหมได้เลยนะคะตอนที่เราตัดไหมอะค่ะให้เหลือปลายไหมไว้เผื่อเย็บด้วยนะคะจากนั้นก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยเลยนะคะวิธีการเก็บปลายไหมนะคะเราก็จะเก็บโดยการเราจะทำอีก1หลักนะคะในส่วนตรงนี้เราก็จะแทงลงไปในหลักแรกแบบนี้แบบนี้นะคะแล้วก็ใช้ stitch marker นะคะมาร์กหลักนี้ไว้แบบนี้นี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะเราจะทำทั้งหมด2ชิ้นแบบนี้นะคะนี่ก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักตัวฝาปิดของกระเป๋าด้านหน้ากันนะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆพันสลิปน็อตจากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่ขึ้นไปตามความกว้างในส่วนตรงนี้นะคะด้านหน้าของกระเป๋าในส่วนตรงนี้นะคะของ KJ นะคะจะถักอยู่ที่ทั้งหมด45โซ่นะคะค่ะหลังจากที่เราได้ความยาวของโซ่ที่เราต้องการแล้วนะคะนี่นะคะเพื่อนๆก็ลองเอามาวางดูนะคะก็คือในส่วนด้านล่างตรงนี้เราจะให้มันสั้นกว่าด้านบนตรงนี้นิดนึงนะคะเพราะว่า KJ จะทำให้ตัวปลายเนี่ยมันมีความเป็นมุมโค้งนิดนึงนะคะก็ในแถวที่2เราจะถักเพิ่มจำนวนหลักนะคะก็คือให้มันมีความโค้งขึ้นมานะคะก็ในแถวที่1นะคะเริ่มต้นเราก็จะถักโซ่1จากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปตรงโซ่ที่2นับจากเข็มแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักไปจนสุดแถวเลยค่ะค่ะแถวที่1เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่2เราจะถักเพิ่มจำนวนหลักนะคะก็เราจะถักโซ่1
พลิกชิ้นงานจากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปในหลักแรกจำนวน2ครั้งนะคะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยค่ะนี้เราก็ถักมาจนถึงหลักสุดท้ายนะคะในหลักสุดท้ายนะคะเราจะถัก x นะคะลงไปทั้งหมด2ครั้งค่ะแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่3แล้วก็แถวอื่นๆนะคะเราจะถักเหมือนกันนะคะโดยเราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักโดยที่เราจะไม่เพิ่มหรือว่าลดจำนวนหลักนะคะเราจะถักขึ้นไปนะคะให้ได้ความสูงของฝาปิดกระเป๋าที่เพื่อนๆต้องการนะคะก็นี่นะคะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าอยากได้ความสูงประมาณไหนนะคะก็ลองกะดูนะคะก็เดี๋ยวเคเจจะไปถักให้เสร็จนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะว่าเคเจจะได้ทั้งหมดกี่แถวนะคะนี้เราก็ถักนะคะจนได้ความสูงของฝากระเป๋าด้านหน้าที่ต้องการแล้วนะคะเคเจจะถักอยู่ที่ทั้งหมด14แถวนะคะก็ความสูงนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ8เซนติเมตรนะคะถ้าเราเอามาวางกับตัวกระเป๋าด้านหน้านี่นะคะก็จะออกมาประมาณนี้นะคะนี่ต่อไปนะคะเราก็จะมาถัก x นะคะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะก็เริ่มต้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปอีก1 x นะคะในหลักสุดท้ายแล้วเราก็จะใช้ stitch marker นะคะมาร์กหลักนี้ไว้แบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะนี่นะคะพอเราถักมาจนถึงฝั่งนี้นะคะเราก็จะปกติเราก็จะถัก 2x ลงไปตรงมุมชิ้นงานใช่ไหมคะแต่เนี้ยเราก็จะถักแค่ 1x นะคะลงไปแบบนี้หลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะแบบนี้นะคะนี่เราจะถักแบบนี้นะคะมาจนถึงฝั่งนี้พอมาถึงฝั่งนี้เราก็ถัก x นะคะแค่หลักเดียวนะคะลงไปแล้วก็ถักนี่นะคะมาจนถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะนี่นะคะพอเราถักมาจนถึงตรงนี้ปกติเราก็จะตัดไหมแล้วก็เก็บปลายไหมโดยสร้างหลักอีก1หลักตรงนี้นะคะแต่ตรงเนี้ยให้เราถัก x ลงไปอีก1หลักในหลักแรกแบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็ถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกเราก็ตัดไหมออกได้เลยนะคะตอนที่ตัดไหมอะค่ะให้เหลือปลายไหมไว้นิดนึงนะคะเพราะว่าเราจะเอาไว้เย็บกับตัวชิ้นงานนะคะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักตัวสายของกระเป๋ากันนะคะอันนี้ KJ ก็ถักไว้แล้วนะคะทั้ง2เส้นนะคะก็เดี๋ยว KJ จะมาโชว์วิธีการถักนิดหนึ่งนะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆพันสลิปน็อตแต่ก่อนที่เราจะพันสลิปน็อตนะคะให้เราเหลือปลายไหมไว้เผื่อเย็บนิดหนึ่งนะคะหลังจากนั้นก็เริ่มพันสลิปน็อตจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด4โซ่ค่ะแบบนี้นะคะก็เรามาเริ่มต้นในแถวที่1กันเลยนะคะเริ่มต้นเราก็จะถักโซ่1หลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปตรงโซ่ที่2นับจากเข็มแต่เราจะแทงลงไปในเส้นข้างหลังแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะถัก x ลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะแต่ว่าเราจะแทงลงไปในเส้นข้างหลังนะคะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่2เราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะจากนั้นนะคะเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยแต่เราจะถักในแบ็กลูปด้านหลังแบบนี้นะคะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่3เราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานจากนั้นนะคะเราก็จะถัก x ลงไปในทุกๆหลักเลยแต่เราจะแทงเข็มลงไปเส้นข้างหลังตรงนี้1เส้นแล้วก็เส้นข้างล่างอีก1เส้น
เป็น2เส้นแบบนี้นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่านแบบนี้นะคะหลักถัดไปเราก็จะถักเหมือนกันนะคะก็คือเราจะเกี่ยว2เส้นข้างหลังแบบนี้นะคะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะในแถวถัดไปแล้วก็แถวอื่นๆเราจะถักเหมือนกันนะคะก็คือเราจะถักโซ่1พลิกชิ้นนานหลังจากนั้นเราก็จะถัก x ลงไปในทุกๆหลักแต่เราจะแทงเข็มลงไปใน2เส้นข้างหลังแบบนี้นะคะนี่นะคะเราจะถักแบบนี้นะคะจนได้ความยาวของสายที่เราต้องการนะคะของ KJ นะคะเราจะนับแบบนี้นะคะก็คือให้เพื่อนๆสังเกตนะคะมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะอันนี้เราจะนับเป็น1แถว2 3 4 5ขึ้นไปแบบนี้นะคะก็ของ KJ จะนับแล้วนะคะจะได้ทั้งหมด81แถวแบบนี้นะคะหลังจากที่ได้ครบแล้วเพื่อนๆก็สามารถตัดไหมได้เลยแต่ตอนที่ตัดไหมอะค่ะให้เหลือปลายไหมไว้นิดนึงเผื่อที่เราจะเย็บนะคะเราจะถักทั้งหมด2เส้นแบบนี้เลยนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาเชื่อมต่อฐานกับด้านข้างของกระเป๋าเข้าด้วยกันนะคะวิธีการเชื่อมต่อนะคะก็คือเราจะวางตัวฐานเอาไว้แบบนี้นะคะแล้วเพื่อนๆจะสังเกตว่าเราจะมีสติ๊กมาร์เกอร์2หลักแบบนี้ใช่ไหมคะให้เราเริ่มเชื่อมต่อจากสติ๊กมาร์เกอร์ด้านในนะคะไปทุกๆหลักจนมาถึงสติ๊กมาร์เกอร์อีกฝั่งหนึ่งนะคะก็คือเราจะเชื่อมต่อแค่สติ๊กมาร์เกอร์ด้านในนะคะตัวด้านนอกตรงนี้เราจะไม่เชื่อมต่อนะคะจากนั้นเราก็จะเอาแผ่นด้านข้างนี่มาเอามาแบบนี้นะคะเราก็อันนี้จะเป็นด้านถูกเราจะพลิกด้านถูกแบบนี้นะคะเอาด้านถูกประกบกับด้านถูกแบบนี้แล้วก็วางทาบเข้าด้วยกันแบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนำไหมมานะคะแล้วเราก็จะเริ่มเชื่อมต่อโดยเราจะเชื่อมต่อจากสติ๊กมาร์เกอร์ด้านในนะคะตรงนี้มันจะมีสติ๊กมาร์เกอร์2หลักใช่ไหมคะเราจะเอาสติ๊กมาร์เกอร์ด้านในตรงนี้นะคะแทงเข็มเข้าไปแบบนี้ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเราจะเอาสติ๊กมาร์เกอร์ด้านในแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักมาจนถึงสติ๊กมาร์เกอร์ฝั่งนี้นะคะหลังจากนั้นก็หลังจากที่ถักมาจนถึงฝั่งนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆถักโซ่1แล้วก็ตัดไหมได้เลยนะคะหลังจากที่เราเชื่อมต่อฝั่งนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาเชื่อมต่อฝั่งนี้นะคะโดยเราจะเอาแผ่นด้านข้างอีกแผ่นหนึ่งมานะคะเอาด้านถูกประกบกับด้านถูกแบบนี้นะคะแล้วเวลาเชื่อมต่อเราจะเชื่อมต่อเหมือนฝั่งนี้เลยก็คือเราจะเชื่อมต่อสติ๊กมาร์เกอร์ด้านในข้างในแบบนี้เราก็ถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักมาจนถึงสติ๊กมาร์เกอร์อีกฝั่งหนึ่งแบบนี้เลยนะคะนี่ก็คือเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม KJ ถึงใช้สติ๊กมาร์เกอร์เยอะในกระเป๋าตัวนี้นะคะเพราะว่ามันจะได้ง่ายเวลาที่เราเชื่อมต่อนะคะก็คือหลักมันจะได้ไม่สับสนกันนะคะก็เดี๋ยวเราจะเชื่อมต่อตรงฐานกับตัวด้านข้างเนี่ยค่ะเข้าด้วยกันแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะอันนี้หลังจากที่เราเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นฝั่งนี่นะคะถ้าเราเปิดออกมาเนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นด้านถูกของกระเป๋านะคะนี่ประมาณนี้เลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาเย็บตัวฝาของกระเป๋าด้านหน้าตรงนี้ค่ะติดเข้ากับแผ่นของตัวกระเป๋านะคะวิธีการเย็บนะคะก็คือเราจะเอาแผ่นเนี่ยค่ะประกบเข้าไปแบบนี้นะคะก็คือตรงนี้มันจะเป็น2แถวตรงนี้ใช่ไหมคะให้เราเชื่อมต่อตรงแถวที่2ตรงนี้แบบนี้โดยการเราจะเย็บนะคะก็คือวิธีการเย็บเราจะใช้วิธีการเย็บแบบปกติเลยนะคะหรือว่าใครมีวิธีที่ถนัดก็สามารถใช้ได้เลยนะคะก็คือเราเหลือปลายไหมอยู่แบบนี้ใช่ไหมคะเราก็จะใช้เข็มเก็บปลายไหมแล้วก็เย็บตัวแผ่นตรงนี้ค่ะเข้ากับตัวกระเป๋าแบบนี้
นะคะนี่ก็เคเจจะไม่เย็บให้ดูนะคะเพราะว่าการเย็บเนี่ยมันเป็นอะไรที่พื้นฐานมากๆเลยนะคะหรือว่าเพื่อนๆสามารถใช้ในรูปแบบของเพื่อนๆได้เลยนะคะก็เดี๋ยวเราจะไปเย็บในส่วนตรงนี้ให้เสร็จนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราเย็บเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะอันนี้เคเจก็ได้ติดตัวกระดุมแม่เหล็กนะคะแล้วก็ป้ายแฮนด์เมดเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาเชื่อมต่อตัวกระเป๋าเนี่ยเข้าด้วยกันนะคะก็วิธีการเชื่อมต่อนะคะก็ถ้าให้เพื่อนๆนึกภาพนะคะนี่เราก็จะวางแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะเอาด้านบนเนี่ยเอาวางไว้แบบนี้นะคะก็วิธีการเชื่อมต่อเราจะเชื่อมต่อเหมือนกันเลยนะคะกับแบบด้านล่างตรงนี้นะคะส่วนวิธีการเชื่อมต่อเนี่ยให้เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าแต่ละฝั่งเนี่ยเราจะมีสติ๊กมาร์เกอร์2ตัวใช่ไหมคะเราจะเอาตัวข้างในฝั่งตรงนี้นะคะนี่ก็คืออันนี้นะคะอันนี้จะเป็นด้านถูกของกระเป๋าอันนี้จะเป็นด้านผิดนะคะเราก็จะเอาด้านผิดขึ้นแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะเอาฝั่งนี้นะคะอันนี้ก็คือด้านถูกกับด้านถูกประกบกันแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะเชื่อมต่อมาแบบนี้นี่นะคะแล้วก็ฝั่งนี้แบบนี้นะคะโดยเราจะใช้วิธีการเชื่อมต่อโดยเราจะถัก x วนรอบชิ้นงานนะคะก็นี่นะคะเราจะเชื่อมต่อจากจุด stitch marker ด้านในตรงนี้นะคะเชื่อมต่อลงมาจนมาถึงฝั่งนี้ในฝั่งนี้นะคะเราก็จะมีนี่นะคะ stitch marker 2 ตัวเหมือนกันเลยนะคะฝั่งนี้เราจะมี2ตัวใช่ไหมคะฝั่งนี้เราก็จะมี2ตัวเราก็จะเชื่อมต่อให้ตรงกันแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะเชื่อมต่อมาฝั่งนี้แบบนี้แล้วฝั่งนี้นะคะก็เหมือนเดิมเลยเรามี stitch marker 2 ตัวเราก็จะเชื่อมต่อให้มันตรงกันแบบนี้นะคะมาจนถึงฝั่งนี้แบบนี้นะคะหลังจากที่เราเชื่อมต่อฝั่งนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาเชื่อมต่ออีกฝั่งหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นฝั่งที่มีกระเป๋าด้านหน้าตรงนี้นะคะก็คือเราจะเอาตัวกระเป๋าเนี่ยค่ะพลิกกลับเอาด้านผิดขึ้นมาแบบนี้แล้วเราก็จะเชื่อมต่อเหมือนเดิมเลยนะคะเพราะว่าเวลาเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วเนี่ยเราจะค่อยพลิกเอาด้านถูกเนี่ยเอาไว้ข้างนอกนะคะก็เราจะเชื่อมต่อให้เสร็จเลยนะคะก็โดยเราจะใช้วิธีการถัก x วนรอบมาจนถึงฝั่งนี้นะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะหลังจากที่เราเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะคะนี่นะคะหลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่ก็ด้านในนะคะแนะนำให้เพื่อนๆนะคะเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ตัดไหมให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะเอาด้านที่ถูกอะค่ะเอาออกมาไว้ข้างนอกนะคะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่ส่วนตัวปลายไหมพวกนี้นะคะก็สามารถเก็บให้เรียบร้อยเลยนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะถัก4วนรอบปากกระเป๋าเลยนะคะก็วิธีการเริ่มต้นนะคะเราก็จะพันสลิปน็อตจากนั้นนะคะเราก็จะเริ่มจากด้านหลังของกระเป๋าแบบนี้นะคะแทงเข็มลงไปในหลักเกี่ยวไหมลอดผ่านแบบนี้นะคะแล้วก็ถักซีเลื่อนห่วงแบบนี้จากนั้นเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงวนรอบปากกระเป๋าเลยนะคะค่ะหลังจากที่เราถักซีวนรอบปากกระเป๋าแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆตัดปลายไหมออกได้เลยแล้วก็เก็บไหมให้เรียบร้อยเลยค่ะแบบนี้นะคะนี่เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่จากนั้นนะคะเราก็จะเย็บตัว
กระดุมแบบนี้นะคะเข้ากับด้านข้างตรงนี้นะคะก็คือให้เพื่อนๆนะคะแบ่งกึ่งกลางแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะติดกระดุมตรงสองฝั่งนะคะหลังจากที่เราติดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะออกมาแบบนี้นี่นะคะที่เราติดกระดุมตรงนี้ทำให้ทรงกระเป๋ามันอยู่ทรงแล้วก็สวยขึ้นนะคะนี่ก็คือเราจะแบ่งพับกลางแบบนี้แล้วก็เราก็จะเย็บตัวกระดุมนี่นะคะเข้ากับทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยนะคะนี่เราจะเย็บฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะคะทั้งสองฝั่งเลยนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะเย็บตัวห่วงตัวนี้นะคะติดเข้ากับกระเป๋านะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ตัวสายเนี่ยกว้างหรือว่าแคบประมาณไหนเพื่อนๆก็สามารถลองกะดูนะคะแล้วก็เอามาทาบแบบนี้นะคะหลังจากนั้น KJ จะใช้เป็นการเย็บนะคะโดยใช้เข็มเก็บปลายไหมแล้วก็ร้อยไหม2 เส้นเข้าไปนะคะก็คือเวลาที่เราร้อยไหมอะค่ะปกติเราก็จะเย็บเส้นเดียวแบบนี้ใช่ไหมคะแต่เวลาที่ KJ เย็บ KJ ก็จะเอา2 เส้นแบบนี้นะคะแล้วก็เย็บตรงนี้นะคะทั้ง2 ฝั่งเลยแบบนี้นะคะฝั่งด้านหลังเราก็จะทำเหมือนกันเย็บเหมือนกันเลยนะคะกะระยะให้ทั้ง2 ฝั่งเนี่ยเท่ากันนะคะหลังจากที่เราเย็บเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะออกมาแบบนี้นี่นะคะอันนี้ก็คือหน้าตาหลังจากที่เราเย็บเสร็จแล้วแบบนี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะไปเย็บตัวห่วงตรงนี้ติดกับกระเป๋าแล้วก็ตัวกระดุมด้านข้างให้เสร็จนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราเย็บติดตัวห่วงเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นส่วนของกระดุมด้านข้างนะคะนี่พอเราติดออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะทรงกระเป๋ามันก็จะสวยขึ้นนะคะนี่แต่ถ้าเราอยากได้กระเป๋าที่กว้างก็นี่เราสามารถเปิดกว้างออกแบบนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าอยากให้ทรงกระเป๋าสวยก็นี่เราก็จะติดกระดุมกลับเข้าไปแบบนี้เลยนะคะนี่ก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาเย็บตัวซิปนะคะเข้ากับตัวแผ่นชิ้นงานตัวนี้นะคะก่อนที่เราจะไปเริ่มนะคะก็เราจะฉีกตัวซิปออกแบบนี้ก่อนนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะใส่ตัวหัวซิปเนี่ยค่ะเข้าไปก็คือวิธีการใส่นะคะเราก็จะใส่เข้าไปแบบนี้นี่นะคะนี่ก็จะออกมาแบบนี้นี่นะคะก็จะออกมาแบบนี้จากนั้นนะคะเราก็จะใช้เป็นเอ็นใสแบบนี้นะคะแล้วก็กับเข็มเย็บผ้าธรรมดาเลยนะคะนี่แบบนี้นะคะเราก็เย็บวิธีการเย็บนะคะเราจะวางแบบนี้นะคะนี่แบบนี้เราก็ใช้เข็มหมุดนะคะมาร์กไว้แบบนี้นะคะยึดไว้แบบนี้เลยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะเย็บนะคะเราก็จะเอา2 ฝั่งเนี่ยมาวางลองทาบดูก่อนแล้วก็ใช้เข็มหมุดอะค่ะมาร์กไว้แล้วก็ค่อยเย็บนะคะส่วนวิธีการเย็บก็เย็บตามปกติได้เลยนะคะนี่วางแบบนี้แล้วก็ใช้เข็มหมุดยึดไว้นะคะเพื่อไม่ให้ตัวชิ้นงานมันขยับนะคะนี่เราก็วางแบบนี้หลังจากนั้นเราก็จะเย็บนะคะเราจะทำทั้ง2 ฝั่งเลยนะคะ KJ จะไม่โชว์ให้ดูนะคะวิธีการเย็บก็คือวิธีการเย็บแบบธรรมดาเลยนะคะก็คือหรือว่าเพื่อนๆมีวิธีการที่ถนัดอยู่แล้วก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ
ส่วนซิปตัวนี้เพื่อนๆสามารถใช้ซิปแบบที่มันสำเร็จรูปมาแล้วก็ได้ หรือว่าจะใช้แบบซิปแบบนี้ของ KJ ก็ได้นะคะแต่รายละเอียดวิธีการใส่หัวซิปเนี่ยแบบละเอียดเลยเดี๋ยว KJ จะแปะลิงก์ไว้ให้ตรง description นะคะเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะคะอันนั้นจะเป็นแบบละเอียดมากกว่านะคะก็เดี๋ยว KJ จะไปเย็บตรงนี้ให้เสร็จนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะอันนี้หลังจากที่เราเย็บตัวซิปเข้ากับตัวชิ้นงานเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นด้านหลังนี่นะคะแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะตอนที่เราเย็บอะค่ะมันจะมีปลายไหมเหลือแบบนี้ใช่ไหมคะให้เราเอาฝั่งปลายไหมเนี่ยขึ้นเพราะว่าเราจะเย็บตัวนี้ค่ะเข้ากับตัวกระเป๋านะคะมันจะได้ง่ายแบบนี้เลยนะคะก็หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาเย็บตัวซิปเนี่ยเข้าด้วยกันกับตัวกระเป๋านะคะวิธีการเย็บเนี่ยเราก็จะเย็บแบบปกติเลยนะคะก็คือเราจะใช้เข็มเก็บปลายไหมแล้วก็เย็บติดกับกระเป๋าแบบนี้นะคะนี่ทั้งสองฝั่งเลยแบบนี้นะคะนี่ก็เราจะเย็บติดเข้าไปแบบนี้นะคะพอเราเย็บเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะออกมาแบบนี้เลยค่ะนี่อันนี้ก็คือส่วนที่เราเย็บเสร็จแล้วแบบนี้นะคะหลังจากที่เราเย็บในส่วนของกระเป๋าซิปกับตัวกระเป๋าเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆนะคะเย็บตัวสายก็คือสายของกระเป๋าตัวนี้นะคะโดยเราจะสอดเข้าไปแบบนี้นะคะแล้วก็เย็บเราจะใช้ปลายไหมที่เหลืออยู่อะค่ะเย็บติดเข้าไปแบบนี้ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะก็คือสอดเข้าไปแล้วก็เย็บติดแบบนี้นะคะก็หลังจากที่เราเย็บเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะออกมาในรูปแบบนี้นี่นะคะแบบนี้เลยนะคะก็เดี๋ยว KJ จะไปเย็บอันนี้ทั้งหมดให้เสร็จเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะหลังจากที่เราประกอบทุกอย่างเสร็จเข้าด้วยกันแล้วนะคะค่ะอันนี้หลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นซิปแล้วก็ด้านในแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นด้านข้างนี่นะคะหลังจากที่เราเย็บตัวสายเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ